ณวันนี้ที่เราถ่ายทำกันก็คือตัว iPhone 17 Series ก็น่าจะขายแล้วก็หลายคนเนี่ยเริ่มได้เครื่องแล้วสำหรับล็อตแรกแต่ล็อต2เนี่ยไม่รู้จะมาเมื่อไหร่เพราะของขาดเยอะมากพี่ผมไปดูที่ไหนของไม่มีเลยนะโดยเฉพาะตัวเริ่มต้นรวมถึงตัว Pro Max ทุกรุ่นทุกสีทุกความจุไม่มีขายเลยหายากมากมันก็นี่แหละผมว่ากระแสมันก็เหมือนทุกปีแต่ปีนี้เหมือนมันจะร้อนแรงเป็นพิเศษก็ได้ข้อมูลมาก็ตามนี้เลยคือรุ่นที่ขายดีก็จะเป็นตัวล่างสุดกับบนสุดนะครับตัวเริ่มต้น17กับตัวท็อปสุดตระกูลซีรีส์ Pro โดยเฉพาะ Pro Max ยังไงก็ขายดีอยู่แล้วไม่ว่าจะโดนบูลลี่ยังไงใช่เรื่องสีเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะตอนนั้นเนี่ยแต่ว่าปีนี้มันแปลกเพราะว่าตัวธรรมดาได้รับความน่าสนใจเหมือนกันแต่ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมถามเขาเรียกว่าอะไรเป็นความรู้สึกแล้วก็ประสบการณ์ที่พี่ไปที่ Apple Park เนาะไปงานเปิดตัว iPhone 17 Series ปีนี้เป็นยังไงบ้างบรรยากาศโดยรวมสื่อเขาตื่นเต้นไหมตอนที่แบบเปิดตัว iPhone 17 ออกมาครับพี่อยากให้สังเกตตอนที่อยู่ในห้องแล้วกันตอนห้องไอ้ตัว Apple Steve Jobs Theater เนาะมันก็จะมีหลายอันที่แบบพี่จำได้ว้าวๆเลยอย่างเช่น Vapor Chamber แน่นอนคนว้าว1อันดับ2คือกล้องหน้าที่เป็น Squareเพราะว่าเซนเซอร์ปกติมันจะเป็น4:3บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาจะทำให้เป็นสแควร์นะคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสและเป็น18ล้านพิกเซลเดิมทีกล้องหน้า Apple เนี่ยจะอยู่ราวๆ12ล้านเนาะครับ12ล้านมาแต่ไหนแต่ไรอาจจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยแต่รอบนี้ขึ้นเป็น18ล้านแล้วตัวเซนเซอร์ทำให้มันเหมือนถ่ายรูปที่เป็น1:1ตลอดเวลาแต่เอามาครอปเอาถ้าคุณจะถ่ายแนวตั้งก็จะครอปเป็น3:4ถ้าจะถ่ายแนวนอนนะก็เป็น4:3โดยที่ไม่ต้องหันตัวเครื่องแบบซ้ายขวาเป็นสิ่งที่ทำให้คนค่อนข้างว้าวครับโปรโมชั่นอะไรในรุ่นธรรมดาในงานเนี่ยเขาว้าวหน้าจอโปรโมชั่นใช่ไหมโปรโมชั่นถ้าสำหรับรุ่นโปรเขาไม่ว้าวเพราะเขาเคยมีมาแล้วนานแล้วแต่มาว้าวสำหรับตัวเริ่มต้นที่เป็น iPhone 17 คือแบบมากันได้ยังไงเพราะแต่ก่อนคือเราจะรู้ว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นแล้วเขาให้เป็นซีรีส์ที่แบบ60 เฮิร์ตซ์เนี่ย60 เฮิร์ตซ์ตลอดไปจะถูกบรรลีว่า60 เฮิร์ตซ์ตลอดไปแต่รอบนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของหลายๆอย่างนะอย่างเช่นครั้งแรกของ Vapor Chamber ตัวระบบระบายความร้อนเป็นครั้งแรกที่รุ่นธรรมดามีหน้าจอโปรโมชั่นนะครับแล้วก็จะเป็นครั้งแรกที่โทรศัพท์บางรุ่นคือไม่มีซิมสล็อตเลยถูกปะไม่มีซิมสล็อตโดยเฉพาะ iPhone Air แต่ก็บางประเทศอาจจะมีอยู่สำหรับรุ่นอื่นๆนะแต่อเมริกาเนี่ยทั้ง Air ทั้งรุ่นอื่นเนี่ยตัดช่องซิมหายหมดเลยเน้นใช้เป็น eSIM แทนแล้วก็เป็นครั้งแรกสำหรับการดีไซน์ที่เป็นยูนิบอดี้ของตัวเครื่องโดยเฉพาะรุ่นโปรที่เป็นอลูมิเนียมจากเป็นแผ่นชิ้นเดียวแล้วก็มาทำการ CNC เจาะขึ้นรูปให้มันเป็นวัสดุเดียวโดยที่ไม่แบบว่าไอ้โครงพวกนี้มันไม่ใช่เอาอันหนึ่งมาประกอบอันสองมาเชื่อมกันอะไรเงี้ยไม่อันนั้นคือเจาะโอเคแสดงว่าอันนี้ก็คือที่ต้องไปเขาว้าวอะไรพวกนี้แต่ในไทยเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันเพราะว่าตอนที่ไลฟ์สดนะฮะตอนที่โต้ตอบกับคนจะว้าว120 เฮิร์ตซ์กันเยอะมากเป็นธรรมดาผมจำได้เลยนะพี่แบบตื่นเต้นกันมากเลยว่ามันมาแล้วก็การอัปเกรดกล้องหน้าของทั้งซีรีส์เลยคือ Apple เนี่ยเปิดตัว17ธรรมดาก่อนตามด้วย Air แล้วก็ Pro Max ใช่ไหมแต่ที่ไทยนะตอนที่ไลฟ์สดของไอมดเนี่ยคนจะแบบฮือฮากับตัว17เฉยๆตัว Air แต่ตัว Pro และ Pro Max เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่หมายถึงคอมเมนต์ก็ไม่ได้แบบดูตื่นเต้นสักเท่าไหร่คือ Apple เขารีบอธิบายในงานใช่ไหมหลายคนอาจจะไม่เข้าใจเรื่องความจำเป็นเร่งด่วนของตัวอลูมิเนียมชิ้นเดียวใช่ภาพที่คนเห็นก็คือการลดเกรดแต่ว่าความจริงมันมีอะไรมากกว่านั้นเดี๋ยวเราค่อยคุยกันทีหลังเนาะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พี่ต้อมไปเจอที่นู่นแล้วตอน hands on ครั้งแรกอะพี่ที่พี่ไปจับในงานเนี่ยเป็นไงตื่นเต้นไหมพี่ว่าว้าวตัวแรกคือ iPhone Air นะเพราะเราปกติถ้าเป็น iPhone Sizing ขนาดใหญ่ 6.1 นิ้ว 6.3 นิ้ว 6.5 6.7 6.9 เรารู้สึกว่ามันจะมีน้ำหนักมากกว่า200 กรัม300คือก็หนักประมาณนึงอ่ะขนาดที่ยังไม่ได้ใส่เคสใช่ป่ะแต่ iPhone Air คือ 6.5 นิ้วใช่บางและก็เบามากคือมันเป็นเบาแต่มันไม่ใช่เบาที่วัสดุที่มันไม่ได้ดีอ่ะมันเป็นเบาโดยใช้วัสดุเกรดพรีเมียมนั่นคือวัสดุไทเทเนียมกรอบไทเทเนียมเกรดใช่เพราะยังเน้นเรื่องความแข็งแรงนะฮะแต่ว่าไทเทเนียมถามว่ามันดีไหมมันสวยนะแต่มันแข็งแกร่งนะแต่เรื่องของการระบายความร้อนมันสู้กับฝั่งของอลูมิเนียมไม่ได้อันนี้มันก็ต้องเทรดกันว่าคุณจะเลือกแบบไหนแน่นอนประสิทธิภาพการระบายความร้อนของ iPhone Air สู้ iPhone Pro ไม่ได้ iPhone 17 Series Pro ไม่ได้นะแต่ว่าความแข็งแรงเนี่ยเรื่องของการตกกระแทกการหักการงอมีคนเทสมาเรียบร้อยกว่าจะหักได้ใช้แรงเกือบ100 กิโลครับเอามือหักธรรมดาคุณหักไม่ได้นะบอกเลยคุณจะมาหักแบบคล้ายๆ iPhone 6 iPhone 7แต่ก่อนที่มันผ่านมานี่แบบหักคำนี่ไม่ได้เพราะมันบางกว่า iPhone 6เนาะบางกว่ามันเป็นบางที่สุดแล้วใช่อันนี้ก็คือ
จุดที่พี่ว้าวในการ hands on แล้วสัมผัสครั้งแรกตอนที่พี่จับตัว17 Pro อลูมิเนียมมันแตกต่างกับไทเทเนียมไหมกรอบตัวเครื่องนะพี่แตกต่างพี่ว่าเนี่ยมันจับถนัดมือมากขึ้นเพราะอะไรมันตัวเรือนมันคล้ายๆมันแบบไม่ลื่นอ่ะครับอันเนี้ยมันพี่ว่ากริปมันดีขึ้นแม้ว่าไม่ใส่เคสนะแต่ถ้าเป็นตัว16 Pro Max ที่เราใช้อยู่พี่ยังรู้สึกว่าความลื่นมันยังมีอยู่แล้วโดยเฉพาะกระจกด้านหลังเนี่ยคือกระจกด้านหลังส่วนนี้มันก็เป็นตัวเซรามิกชิลเหมือนกันแต่ว่าเป็นเซรามิกชิลเจนใหม่ซึ่งความเป็นรอยถามว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นไหมจริงๆตอนนี้ก็เกิดขึ้นรอยได้อันนี้ก็เกิดขึ้นรอยได้คือด้วยความที่อาจจะบอกว่ามันเปลี่ยนมาเป็นอลูมิเนียมลองขูดดูสิคืออย่าลืมว่าเครื่องมันที่ไปวางอยู่ร้านอ่ะใครก็ไม่รู้ใช่เขาอาจจะเนี่ยใช้ตรงนี้ขูดก็ได้ใช่หรือเอาเหรียญมาขูดก็ได้แอปเปิลเขาก็ไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรนะนั่นประมาณนี้เรื่องของความกริบแล้วก็พี่ว่าน้ำหนักมันใกล้เคียงกันแม้ว่าน้ำหนักจริงๆของ17 Pro Max เนี่ยจะมากกว่า16 Pro Max ด้วยความที่อะไรบ้างเขาใส่มาเยอะแบตก็ใหญ่ขึ้นใหญ่กว่ากล้องก็ปรับชิ้นเลนส์ให้มันใหญ่ขึ้นแล้วเป็น48ล้านทุกตัวด้วยใช่48ล้านทุกตัวแล้วก็ความคมชัดกับเรื่องของการรับแสงโดยเฉพาะกล้องอัลตร้าไวด์ตอนนั้น iPhone 16 Pro Max เนี่ยที่บอกว่าอัลตร้าไวด์เนี่ยรับแสงดีขึ้นถ้าเทียบกับ15 Pro Max เนี่ยก็ดีขึ้นประมาณนึงเลยนะตอนนั้นพวกพี่ก็ยังโบอยู่ว่าถ่ายเลนส์อัลตร้าไวด์ได้เรื่องแสงขึ้นด้วยนะทั้งภาพและวิดีโอแต่17 Pro Max ดีขึ้นเยอะเก็บแสงได้น่าจะมากขึ้นประมาณสัก 50% เรื่องการเก็บแสงใช่อันนี้ก็คือภาพรวมที่พี่ต้องไปจับมาที่ Apple Park เนาะแล้วพี่ว่าอีกนึงคือความลื่นไหลนะมันเร็วขึ้นใช่ไหมมันสมูทขึ้นด้วยบวกกับ iOS 26 ด้วยมันก็แบบดึงดังแล้วก็แบบใช่มันเด้งมีความสนุกสนานมีความฟันนี่มันตอบมือผมเห็นมันตอบมือโอเคเดี๋ยวเราไปทีรุ่นเลยเพราะว่ามันก็มีประเด็นคำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยรวมถึงผมด้วยก็จะถามในมุมมองของพี่แล้วกันคนที่ใช้ iPhone มานานแล้วก็ไปจับของจริงรวมถึงได้คุยกับทีมงานของ Apple ด้วยนะฮะข้อแรก iPhone 17เฉยๆก่อนทำไมต้องขยับหน้าจอจาก 6.1 ไป 6.3 เพราะปกติไอ้ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็น 6.1 ตลอดนะมีมานานแล้วแต่ปีนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ตัวเริ่มต้นเนี่ยขยายขนาดหน้าจอให้มันใหญ่ขึ้นเพราะอะไรถ้าให้เดาเป็น2ประเด็น1แหละการขยับตัวหน้าจอใหญ่ขึ้นมันคือทำให้ตัวเครื่องใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำให้แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นอีกเหตุผลหนึ่งถ้าเราสามารถที่จะโยงลิงก์กันได้นะมันคือหน้าจอโปรโมชั่นถ้ารอบที่แล้วหน้าจอโปรโมชั่นมันอยู่ใน iPhone 16 Pro ขนาดหน้าจอ 6.3 ใช่ป่ะสมมุติณตอนนู้นโปรอาจจะขายได้ไม่สู้ Pro Max สต็อกอาจจะเหลืออะไรเงี้ยพี่ว่าเป็นการแชร์เรื่องของหน้าจอรีซอสด้วยกันเนี่ยพี่ว่าต้นทุนมันก็อาจจะดีขึ้นนะสมมุติเดิมทีเราสั่งแบบ50ล้านชิ้นแต่จะต้องสั่งเป็น50บวก50ถูกป่ะมันก็จะกลายเป็น100ล้านชิ้นแต่เนี่ยคือเราสั่งเป็น100ล้านชิ้นเลยแต่เป็นแบบประเภทเดียวกันต้นทุนอาจจะลดลงก็ได้แล้วก็แชร์พาร์ทกันอะไรประมาณนี้เพราะว่าหน้าจอที่เขาให้มาความสว่างเท่ากันความละเอียดเท่ากันโปรโมชั่นเหมือนกันเหมือนกันหมดเลยเหมือนกันหมดเลยไม่ได้มีตัดทอนอะไรเลยดังนั้นมันก็เลยเรื่องของหน้าจอเนี่ยทุกรุ่นแทบจะเท่ากันแตกต่างกันแค่ไซซิ่งอันนี้ส่วนหนึ่งนะแล้วก็ขยับมาเพื่อทำให้แบตเตอรี่ดีขึ้นไซส์ใหญ่ขึ้นต่อมาไอตัว17เนี่ยก็คือเรื่องหน้าจอโปรโมชั่น120 เฮิร์ตซ์แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ฟีเจอร์ตัวนี้ฮะมันมีฟีเจอร์หลายอย่างที่เหมือนว่าเทียบเคียงกับตัวโปรเลยอย่างเช่นกล้องหน้าก็ใช่กล้องหน้ากล้องวายก็ใช่เทเลก็ใช่ไม่ใช่เทเลอัลตร้าไวด์ก็ใช่ในความเห็นของพี่เนี่ยทำไมปีนี้ Apple ถึงเลือกถอดฟีเจอร์ตัวโปรบางอย่างมาใส่ตัวธรรมดาทั้งที่ทุกปีที่ผ่านมามันต่างกันมากเลยนะแบบตัว16ธรรมดากับ16 Pro เนี่ยต่างกันเยอะแต่รอบนี้คือใกล้ๆกันเลยเอาง่ายสิ่งที่แตกต่างกันคืออะไรน่าจะเป็นตัวแชสซิสที่ไม่เหมือนกันเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันแต่น่าจะใช้รูปแบบการผลิตคนละแบบไม่ใช่ยูนิบอดี้ที่หายไป2ชิปไม่เหมือนกัน19กับ19 Pro 3แรมไม่เหมือนกันแรม8กับแรม12 4 Vapor Chamber ไม่มีอันนี้ที่แตกต่างแล้วก็จำนวนตัวกล้องด้วยที่เอาไว้คือตัวกล้องตรงนี้มันแม้ว่าในคอของ CPU เองมันก็ในที่มันไม่เหมือนกันมันก็แตกต่างค่อนข้างเยอะประมาณนึงแล้วนะแต่มันก็เพียงพอสำหรับคนทั่วไปพี่มองว่าอย่างนี้นะแล้วถามว่าเพื่ออะไรผมพี่ว่ามันจะมีกลุ่มเขารู้อยู่แล้วว่ากลุ่มลูกค้าที่แบบจำนวนที่มันซื้อเข้าถึงได้ถ้าเป็นราคาประมาณนี้มันก็น่าจะตอบโจทย์ของกลุ่มคนนี้ได้แล้วอาจจะมันจะพูดเข้าข้างผู้ใช้เกินไปไหมว่าเขาฟังเสียงเนี่ยใช่เขาบอกว่าปีนี้ไลน์อัพของ iPhone 17ฟังเสียงผู้ใช้ทุกคนก็ตอบโจทย์กับผู้ใช้ทุกแบบแต่ละแบบเขาบอกอย่างนี้ประมาณนี้พี่แปลว่าแบ่งเป็น3กลุ่มกลุ่มโปร
กลุ่มแบบเขาเรียกว่า High Fashion High Tech แต่ Performance อาจจะไม่สู้ระดับโปรอันนี้คือกลุ่มนี้แล้วก็จ่ายแพงด้วยนะจ่ายแพงกว่าแล้วกลุ่มเริ่มต้นคือกลุ่ม valuable คือ most valuable คุ้มค่าไว้ก่อนเน้นความคุ้มค่าเน้นได้ในแบบสิ่งที่นั้นต้องการแล้วก็ตอบโจทย์ในกลุ่มของคนที่นอกจากคุ้มค่าแล้วสีสันสีสันที่มันแบบใช่ครบ5สีเลยสวยงามมีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากใช่ก็จะเป็นกลุ่มคนกลุ่มนี้เพราะบางคนกลุ่มคนกลุ่มนี้บางคนอาจจะได้จากรุ่นโปรแต่รุ่นโปรไม่มีสีดำแต่รุ่นโปรไม่มีสีแบบชมพูสีน้องมันม่วงสีอะไรอย่างเงี้ยมันมีผลนะเพราะว่าอย่างน้องผมคนหนึ่งที่ช่วยให้ผมไปดูเครื่องให้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบัดเจ็ตเขาอะพอที่ซื้อ iPhone 17 Pro นะแต่มันไม่มีสีม่วงมันสีสันมันไม่ได้ก็เลยไปเอาตัว 17 ธรรมดาอะไรประมาณนี้แต่พอไปเล่น 17 ธรรมดาบางคนเขาอาจจะไม่ได้ใช้แบบฟีเจอร์โปรระดับอย่างพวกพี่อะไรเนี่ยเขาก็เฮ้ยแค่นั้นเพียงพอแล้วก็ประหยัดตังค์ไปตั้งเยอะด้วยอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันครับอันนี้ก็คือ 17 ธรรมดาเป็นหนึ่งสิ่งที่แบบทำไมต้อง 6.3 วะทำไมแบบหลายๆฟีเจอร์ต้องแบบเอาจากโปรมาใช้บ้างมันก็โอเคนะเพราะว่ายอดขายในไทยผมว่ามันก็ดีจนมีข่าวเหมือนกันว่าทั่วโลกเนี่ยแบบขายดีจน Apple จะต้องเพิ่มกำลังการผลิตเข้าไปอีกนะอันนี้ก็คือตัวโปรต่อมาจะเป็นอีกหนึ่งคีย์ไฮไลท์ของซีรีส์ปีนี้เลยพี่นิยามหน่อยสรุปเอาง่ายๆ iPhone Air เนี่ยมันคือ iPhone 17ไหมไม่ใช่ใช่ไหมเล่าให้ฟังหน่อยเพราะอะไรพี่ว่าพี่มองย้อนกลับไปให้มันเป็นเปรียบเทียบกับซีรีส์ของ iPad ครับซีรีส์ของ Mac เนาะ iPad เราก็จะมี iPad ตัวเริ่มต้นคือ iPad ไอตัวอะไรนะตัว iPad Gen iPad Gen 11นะประมาณนี้ที่ตัวเริ่มต้นถูกสุดเข้าถึงได้ง่ายสุด iPad Air iPad Air คำนิยามของเขาคือคุณอยากได้ความเป็น professional ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายคือไม่พร้อมที่จะไปตัวโปรเพราะตัวโปรอาจจะหนักในด้านของฟีเจอร์ด้านของราคาด้วยอะไรเงี้ยแต่คุณอยากได้ความแรงความเร็วเทคโนโลยีที่ใกล้เคียงกับความเป็นโปรเฟชชั่นอลมากที่สุดก็มาที่ตัว Air อะไรเงี้ยเขาก็เลยเอามานิยามเนี่ยเราจะเห็นว่าเซกชันของการแบ่งกลุ่มการตลาดเริ่มชัดเจนละเริ่มเหมือนกับแม่แต่ก่อนนี่คือแบบiPhone mini เนาะมีตัวมินิมีตัวมินิกับตัว16ใช่ไหม16 15ตัวเริ่มต้นแทบไม่หนีกันเลยแค่ไซซิ่งต่างกันก็คือมันจะเป็นเฉพาะกลุ่มเริ่มต้นกับกลุ่มโปรไปเลยมันไม่มีกลุ่มระดับกลางก็คือปกติที่ผ่านมาเนี่ยไลน์อัพมันจะเป็นเรื่องของขนาดมันจะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีแค่ถ้าย้อนไปตอน12แล้วกันก็จะมี12มินิ12 Pro 12 Pro Max อะไรประมาณนี้พอมินิขายไม่ดี13ยังขายมินิอยู่พอมา14ก็เอามินิออกแต่เอาพลัสมาแทนก็เป็น14พลัสอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเพิ่มตัวข้างๆเข้าไปแต่มันก็ขายไม่ดีสุดท้าย Apple อาจจะตัดสินใจเอาตัวข้างๆออกแล้วเพิ่มตัวไลน์อัพใหม่เข้ามาก็คือตัว iPhone Air ใช่พี่คิดว่าตรงนี้มันจะช่วยให้คนตัดสินใจซื้อง่ายไหมพี่ว่าง่ายนะก็คือถ้าสมมติไม่มองกลางแล้วกันคุณจะไปต้นหรือคุณจะไปคุณจะไปเริ่มหรือคุณจะไปสุดประมาณนี้แต่กลางของเขามันไม่ได้หมายความว่าเป็นฟีเจอร์นะมันไม่ได้หมายความว่าคือฟีเจอร์สมมุติถ้าคุณเทียบเรื่องกล้องเงี้ยAir สู้ iPhone 17 ไม่ได้นะใช่อันนี้คือพูดตามตรงเลยว่า iPhone Air สู้ iPhone 17 ก็กล้องตัวเดียวไงในเรื่องของกล้องใช่แต่เรื่องความน้ำหนักเบาเรื่องของสไตล์เรื่องของความหรูหราความลักชัวรี่ถูกปะเรื่องของหน้าจอiPhone 10 iPhone Air ใหญ่กว่า 6.5 นิ้วบางคนเอาจริงๆพี่ว่า 6.5 กับอันเนี้ย 6.5 กำลังดีนะไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปบางทีตัวโปรแม็กของเราเนี่ยก็ต้องแบบมันต้องเอื้อมพี่เหนื่อยเอื้อมมือประมาณเลยโอเคต่อมาเลยจุดขายของ iPhone Air พี่ว่าขายความเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่แล้วก็โชว์ความเรื่องของลักชัวรี่เป็นลักชัวรี่ไม่ได้ไปถึงระดับโปรคือเขาแบ่งกลุ่มสินค้ากันอย่างชัดเจนว่าคุณอยากจะได้ความเป็น professional use คุณไปตัวนี้เลยมันมีอะไรให้บ้างเขาบอกแล้ว1 2 3แต่ถ้าคุณอยากจะได้ความเป็น daily use โชว์สไตล์ที่ความอยากจะเป็นโชว์ความเป็นพี่ว่ามองเสร็จในปีนี้ iPhone Air หรูสุดแค่อาจจะรู้สึกเราอาจจะไม่ชินกับกล้องเดียวเชื่อไหมว่า Air ให้2กล้องมาหรือ3กล้องมานะโปรอาจจะขายยากนะใช่อาจจะตีกันด้วยซ้ำทีนี้พี่มันก็มีประเด็นที่ถูกพูดคุยหลังจากที่เปิดตัวรวมถึงผู้ที่ได้ใช้งานด้วยมันจะมีข้อกังวลเหมือนประมาณว่าแบบมันขายแพงนะ 39,900 คือ 40,000 นะพี่แต่ว่าด้วยความบางมันต้องตัดอะไรหลายๆอย่างออกไปอย่างเช่นเรื่องของกล้องหลังอัลตร้าไวด์มันไม่มีกล้องหลังด้วยลำโพงไม่มี
สล็อตซิมใช่ถ่ายโหมดภาพยนตร์เหมือนรุ่นธรรมดาเริ่มต้นไม่ได้ใช่อาจจะเพราะถ่ายโหมดภาพยนตร์ไม่ได้พี่ว่ามันเป็นที่เลนส์ด้วยใช่อะไรพวกนี้พี่มองว่าการตัดออกไปอย่างเงี้ยมันมีผลต่อการตัดสินใจซื้อของคนไหมมีคืออย่างที่บอกไงว่าถ้าคุณอยากได้ฟีเจอร์ระดับโปรคุณจะต้องไปเลือกอีกรุ่นหนึ่งที่มันเป็นข้อจำกัดทางด้านฮาร์ดแวร์การเป็น iPhone Air พี่คิดว่าเขาเป็นการท้าทายในเรื่องของการออกแบบทางด้านซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์มันไม่ใช่แค่มีกล้องเดียวแล้วทุกอย่างเหมือนเดิมมันไม่ใช่เขาดีไซน์เรื่องของการวางเลเยอร์ของชิปใหม่นะว่าจะไปอยู่ตรงไหนแม้กระทั่ง iPhone Series Pro ก็ตามเดิมทีเนี่ยพวกฝั่งLogic Board เขาจะอยู่ขนานกับตัวนี้เวลาเราจับมือเราจะร้อนนะเพราะว่า CPU อยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้คือเขาเอาเลื่อนมาไว้ตำแหน่งบนหมดเลยเพราะว่ามือเราจับไม่ค่อยถึงความร้อนมันจะอยู่ตรงนี้เราจะรู้สึกว่าร้อนน้อยลงแล้วก็พวกระบายความร้อนอะไรมาอยู่ตรงนี้เรื่องของการจัดการเรื่องถาดซิมไงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งคือบางคนคิดว่าก็แค่เพิ่มกล้องขยับนั่นโน่นนี่ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลยมันมีคนแซะด้วยนะพี่ว่ามันคือ 16e ในร่างใหม่จริงมันไม่ใช่นะมันดีเทลมันเยอะเขาไปเปลี่ยนข้างในเยอะคือถ้าเราไปมองในแง่ของเทคโนโลยีจริงๆอ่ะมันก็ดูล้ำสมัยของ Apple อยู่นะอย่างเช่นคุณจะยัดแบตเตอรี่ยังไงให้มันใช้งานได้ตลอดวันกับเครื่องบางแค่นี้แล้วก็ความแรงด้วยความแรงอย่าลืมนะฮะว่าตัวเครื่อง Air เนี่ยใช้ชิป A19 Pro มันกับตัว Pro Max ตัว Pro Max เลยแต่ว่า CPU คอมหายตัวนึงแต่เขาเข้าใจได้เพราะว่าเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของความร้อนและ performance ที่ต้องใช้งานอย่างเงี้ยมันเพียงพออยู่แล้วดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ iPhone Air แต่ว่าผมได้ข่าวว่าอีตัว iPhone Air เนี่ยขายไม่ค่อยดีนะใช่ของเหลือเพียบเลยคุณเดินไปที่ไหนก็มีตอนเนี้ยเพราะเรื่องของราคากับคืออย่างเราต้องเข้าใจในมุมมองของผู้บริโภคอย่างหนึ่งว่าเขาต้องการความคุ้มค่าถูกปะ40,000นะพี่ไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าเหมือนกันนะถูกปะครับรถยนต์ไฟฟ้ามอเตอร์เท่ากันพละกำลังเท่ากันอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบรนด์ระดับไฮเอ็นด์แบรนด์พรีเมียมแบรนด์ระดับกลางกับแบรนด์ระดับเริ่มต้นนะแต่ถ้าบางทีแบรนด์ระดับเริ่มต้นให้ความคุ้มค่าใกล้กว่าเขาก็พร้อมที่จะจ่ายในโซนนี้มากกว่าคือต้องบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความroyalty สูงสำหรับณตรงนี้อยู่บางคนอาจจะเบื่อโปรแล้วฉันรู้สึกว่าฉันใช้โปรมารอบที่แล้วใช้ไม่คุ้มค่าเลยป่ะใช้ไม่เต็มที่ไม่ได้หมายความว่ามือถือไม่ดีนะเราอาจจะใช้ไม่เต็มที่กับมันงั้นรอบนี้เราเอามานี้แล้วกันเอาเครื่องเก่าไปเทรดแล้วก็เอามาใช้ตัวนี้แทนอะไรเงี้ยสมมติเอา14 Pro Max ไปเทรดเอา15 Pro Max ไปเทรดมาเป็น iPhone 17ซึ่งมันประสิทธิภาพใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยเขาก็แบบประหยัดตังค์ไปได้หรือว่าไม่ต้องเพิ่มตังค์อาจจะเพิ่มตังค์แค่แบบหลักพันอะไรเงี้ยคนมันก็คุ้มค่าแบบนี้มากกว่าดังนั้นพิจารณาอย่างนึงคือบางคนเขาจะตัดสินใจในเรื่องของความคุ้มค่ามากกว่าแต่บางคนถ้าลองไปสัมผัสจริงหลายๆคนนะที่เป็นเจ้าของ iPhone Air เนี่ยเขาไปลองสัมผัสมันจะมีความแตกต่างของมันอยู่อย่างเช่นเฮ้ยน้ำหนักว่ะสไตล์ว่ะที่มันได้ความสวยงามฉันชอบแค่นี้อะไรเงี้ยเพราะบางทีฉันชอบความแตกต่างผมก็คิดนะไอ้อุปกรณ์เสริมอะไอ้สายคล้องอะไรที่ออกมาเนี่ยมันเหมือนเอามาขายกับ iPhone Air โดยเฉพาะเลยเพราะมันเบาเนาะมันเบาคาดเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยมันก็ใช้สะดวกจริงแต่คาดอีกโปรแม็กมันก็หนักอยู่แล้วแต่คนแหละเพราะบางคนก็อาจจะแบบว่าชอบใส่แล้วก็ใส่ถุงไอ้กระเป๋าข้างบางทีอาจจะหล่นอะไรเงี้ยก็เป็นของเสริมแบบมันไม่ใช่มีแค่เจ้านี้เจ้าเดียวมันทำมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วฟีดแบ็กที่ได้ยินมาเกี่ยวกับ iPhone Air ก็มีน้องในทีมที่จะรีวิวเร็วๆนี่แหละที่แรกเขาก็กังวลเรื่องแบตเตอรี่นะแบบโอ้ไม่แน่รอดพี่ใช้แป๊บเดียวไหลเป็นน้ำเลยแต่เข้าจริงอยู่ได้ทั้งวันอยู่ได้ทั้งวันน่าจะเพราะเรื่องของชิป A19 Pro ที่ใช้ตัวชิปในการจัดการจัดสรรพลังงานชิป A19 Pro ชิป C1X ชิป N1 เป็นของ Apple เองหมดเลยก็คือ iPhone Air เนี่ยมันล้ำตรงนี้แหละล้ำในแง่ของการเอาชิ้นส่วนหรือว่าสเปคของ Apple มาใส่เป็นรุ่นแรกเลยนะที่แบบชิปทุกตัวในเครื่องเนี่ยจะเป็นของ Apple เกือบหมดเลยและอีกอันนึงคือใน iOS 26เขาจะมีโหมด Adaptive Power อันนี้พี่ว่าก็มีผลนะ Adaptive Power เขาใช้กับทุกรุ่นเลยที่อุปกรณ์มันรองรับแล้วกันเนาะก็จะปรับให้ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะขอแต่ว่าเดี๋ยวจะ adjust power ให้มันเหมาะสมกับใช้งานของคุณนะคุณไม่ได้เล่นเกมคุณไม่ต้องใช้ CPU หนักแต่ไม่ต้องเข้า low power mode เพราะบางทีเข้า low power mode มันเหมือนการตัด CPU ไปเลยบางทีมันจะมีอืดเกินไปอันนี้ก็จะใช้เป็น adaptive ปรับตามการใช้งานของผู้ใช้นี่ครับก็คือมันก็แล้วแต่คนอีกทีอ่ะที่แบบคุณซื้อมาคุณมองอะไรเนาะก็เดี๋ยวรอดูรีวิวจากทีมของเราแล้วกันก็จะมีทั้งตัว17 3 4รุ่นครบแหละฮะตอนนี้ก็ถ่ายไปซะเยอะแล้วก็ได้รับฟีดแบ็กว่าเฮ้ยแบบบางอย่างที่เขามองตั้งแต่ทีแรกมันก็ไม่เหมือนกันนะมีอันนึงที่พี่อยากจะเสริมคือเรื่องของ Vapor Chamber นะมีคนเคยลองพูดคุยว่าเอ้ยเนี่ย
ยี่ห้อหนึ่งมีตั้งแต่แบบ 3-4 ปีที่แล้วทำไม Apple เพิ่งมามีนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยคิดได้หลายมุมขอคิดมุมนี้ก่อนมุมแรกที่บอกว่าใช่ทำไม Apple ถึงไม่ใส่ให้มาทำไมถึงไม่ใส่ให้ถ้าจะเป็นเต็นท์ตั้งแต่ทีแรกกันหรอใช่ผมมองว่าเครื่องมันร้อนเครื่องมันแรงตั้งแต่สมัยนั้นทำไมไม่ใส่ให้อันนี้ในความคิดผมนะตามสไตล์ Apple เนี่ยมันไม่ได้กักเทคโนโลยีแต่ผมมองว่ามันต้องเอาหลายๆอย่างให้มันสอดคล้องแล้วก็ประสานกันก่อนคุณจะถ้าคุณใส่เรื่องนี้มาแล้วมันและอีกเรื่องนึงมารองรับไหมอย่างเช่นถ้าสมมติว่าใส่ Vapor Chamber มาตั้งแต่ไทเทเนียมอย่างเงี้ยแล้วบอดี้มันเป็นโครงข้างในอาจจะเป็นอลูมิเนียมก็จริงแต่ว่ากรอบมันเป็นไทเทเนียมถ้าใส่เข้ามามันจะระบายความร้อนได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่ามันก็ไม่ได้มันต้องใช้เวลาในการวิจัยแล้วก็ปรับหลายอย่างอยู่แล้วอย่างเรื่องของชิปประมวลผลด้วยณตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะแรงจริงแต่ว่ามันยังอยู่ในภาวะการจัดการความร้อนได้อยู่มันอยู่ในภาวะที่ยังยอมรับได้แต่ณตอนนี้คือมันแรงมากๆกับแรมที่มันเพิ่มขึ้นด้วยแรมด้วยการคิดกันอะไรมันก็จะหนักแล้วความร้อนก็เกิดมันพลังเท่ากับเกือบ M2 นะใช่แล้วพอมาเปลี่ยนปีนี้ทุกอย่างมันต้องสอดคล้องกันทั้งตัวบอดี้ที่เปลี่ยนไปทั้งชิปใหม่ที่มันแรงขึ้นสเปคภายในที่แรงขึ้นการใส่ Vapor Chamber มาก็ต้องตอบคำถามตรงนี้ด้วยแล้วก็แบตเตอรี่ที่มันต้องใหญ่ขึ้นด้วยมันเป็นเรื่องของการดีไซน์ภายในด้วยถ้าใส่มาแล้วมันไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงแล้วช่วยอะไรมันก็ Apple ก็ไม่ได้อีกมุมนึงที่พี่พยายามลองตอบแล้วลองวิเคราะห์ดูที่เขาใส่มาให้ซึ่งก็ถือว่าดีนะอันนี้การมี Vapor Chamber มันดีกว่าอยู่แล้วในเรื่องของการระบายความร้อนออกจาก CPUหนึ่งละมือถือแบรนด์ A กับมือถือของ Apple สมมุติชิปที่แรงเท่ากันแรงเท่ากันนะสมมุติแบบรถวิ่งได้ความเร็ว250กิโลเมตรเท่ากันเนี่ยแต่เนี่ยมันอาจจะฮีทกว่าคุณอาจจะวิ่งได้ไม่ถึง250คุณก็น็อกไปแล้วอ่ะเครื่องพังไปแล้วดังนั้นคุณก็เลยต้องใส่ Vapor Chamber เข้ามาไงซึ่งต้องใส่ระบบระบายความร้อนที่ดีเข้ามาไงถึงจะไปรอดแต่ Apple บอกว่าไม่เป็นไร250ฉันก็ไปถึงได้โดยที่ฉันไม่ต้องใส่ Vapor Chamber ก็ได้อันนี้อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งอยู่ที่ทำแบบนี้ได้เพราะอะไรเขาสามารถควบคุมได้ว่าควบคุมฮาร์ดแวร์ควบคุม CPU ควบคุมเรื่องความร้อนจัดการความร้อนได้อยู่แล้วเครื่องยังทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอาจจะดรอปประสิทธิภาพลงมาหน่อยอันนี้มันเกิดขึ้นได้แหละว่าเราเคยเจอแบบเวลาถ่ายงานหนักๆเครื่องคูลดาวน์ต้องคูลดาวน์หน่อยนะอันนี้คือมันต้องดรอปประสิทธิภาพลงมาอันนี้มันจะมีจุดนึงเป็นจุดบางรุ่นหรือรุ่นเก่าๆพี่เคยเจอตั้งแต่สมัย iPhone 10 iPhone 10 iPhone 10s นะตอนนั้นถ่ายวิดีโอข้างนอกตรงแสงนะไม่เกิน10นาที20นาทีดรอปเลยจอดำมืดเลยแต่พอมาเป็นของเจน iPhone 15 iPhone 16ยังโอเคนะทั้งที่ยังไม่มี Vapor Chamber ด้วยซ้ำเข้าใจปะคือมันยังสามารถ handle ได้อยู่แต่ต้องยอมรับว่าตั้งแต่ iPhone 10 iPhone 10s ขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นอาจจะยังจัดการความร้อนได้ไม่ดีแต่ Vapor Chamber ก็ยังไม่ได้ต้องการขนาดนั้นแต่พอมาถึงตรงจุดเนี้ยมันต้องแรงทั้งเร็วขึ้นเขาเพิ่งมาใส่ตรงเนี้ยยิ่งทำให้ประสิทธิภาพเห็นบอกว่าทำงานได้ดีขึ้นนิ่งขึ้นถึง 40% ดังนั้นการมีก่อนไม่ได้หมายความว่าดีที่สุดคือบางเจ้าที่เขามีให้ก่อนเพราะว่าเขาจัดการเรื่องความร้อน CPU อาจจะไม่ได้ไงก็เลยจำเป็นต้องมีตัวนี้เข้ามาให้นะพอมาถึงตรงจุดเนี้ย Apple บอกว่าไม่ได้ละถ้าเราไม่มีเนี่ยมันจะทำให้ A19 Pro ของเราที่พลังงานการประมวลผลมากกว่า M1 จะเท่า M2 อยู่แล้วเนี่ยอาจจะส่งผลเรื่องนี้ให้กับลูกค้านะก็เลยต้องมาคิดทั้งเรื่องของอลูมิเนียมเคสที่เป็น Unibody แต่เป็น Unibody ที่เป็น Force อลูมิเนียมที่ขึ้นรูปด้วยความแข็งแรงนะครับแล้วก็ทำการใส่ Vapor Chamber เข้าไปทำให้ระบบมันก็ชัดเจนแหละเหมือนที่ผมมองนะผมมองว่ามันหลายองค์ประกอบการจะทำมันต้องทำทีเดียวแล้วทุกอย่างต้องเอื้อด้วยแล้วผมมองว่าไอ้คำที่ว่าที่ Apple ชอบใช้เขาจะบอกว่าประสิทธิภาพการใช้งานต่อเนื่องยาวนานขึ้นอันนี้มันก็คือการใช้งานแบบหนักนานๆถ้าเมื่อก่อนหนักเราใช้ได้แป๊บเดียวไงอย่างเช่นสมมุติว่าอย่างนี้ง่ายๆไปยืนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอข้างนอกมาแล้วลองไปนั่งแต่งรูปข้างนอกดูดิอย่างเงี้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนแต่งรูปนั่งตัดคลิปด้วยบางคนชอบถ่ายคลิปสั้นมาแล้วมานั่งตัดต่อคลิปสั้นต่อใช่ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันอาจจะฮีทแล้วมันไม่ไหวแต่กับตัว17 Pro 11 Pro Max มันมี Vapor Chamber มันก็จะช่วยจัดการตรงนี้ให้ไม่ใช่บอกว่าเครื่องจะเย็นลงไม่มันจะช่วยคงประสิทธิภาพให้เราใช้งานได้ต่อเนื่องจริงเพราะว่าไลฟ์สไตล์คนในปัจจุบันเป็นอย่างนี้นะเครื่องมือเรามันมีความสามารถมากขึ้นผมมองว่าไอ้ตัวนี้ก็เป็นการซัพพอร์ตให้มันดีขึ้นอันนี้ก็เป็นการปูเข้า17 Pro 17 Pro Max ก็แหละอันนี้ก็เป็นเรื่อง Vapor Chamber ที่เคลียร์ผมถามอีกข้อนึงมันต่างกับชาวบ้านไหม Vapor Chamber ของ Apple เนี่ยพี่คิดว่าไม่ได้ต่างกันหลักการคือเรื่องของมันคือฮีทซิงค์ระบายความร้อนรูปแบบหนึ่งนั่นแหละแต่ในเชิงเทคนิคอลเราไม่สามารถรู้ได้ว่าแต่ละเจ้าที่เขาทำหลักการมันคล้ายๆกันแต่ว่าประสิทธิภาพจริงๆมันเท่ากันหรือเปล่าเหมือนเราทำอุปกรณ์อันนึงเข้ามาเอาไงก็คือเหมือนพัดลมเหมือนพัดลมอันนึงก็ได้
ที่ใบพัดจำนวนไม่เท่ากันการหมุนรอบที่ไม่เท่ากันการระบายความร้อนอาจจะแตกต่างกันแล้วนะมันก็มีเทคนิคอยู่ซึ่งข้อมูลตรงเนี้ยเขาไม่ได้บอกอยู่แล้ว Apple ก็ไม่ได้บอกนะใช่เขาก็แค่บอกว่าแต่ละเจ้าก็ไม่ได้บอกเป็น vapor chamber ของเขาไซส์ใหญ่ขนาดไหนถูกปะข้างในจำนวนไอ้ตะข่ายที่อยู่ภายในเป็นยังไงปริมาตรน้ำเป็นยังไงอุณหภูมิในการควบแน่นเป็นยังไงความเร็วในการเปลี่ยนเป็นไอนำความร้อนออกไปแล้วกันไอตัวกลับมาเป็นไอความแน่นกลับมาเป็นหยดน้ำอีกทีหนึ่งอ่ะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่อันนี้เป็นข้อมูลเชิงเทคนิคยังไม่มีการบอกอย่างผู้ใช้ทั่วไปอย่างผมเนี่ยก็จะมองนี่แหละว่ามันร้อนแล้วมันจะหายร้อนเร็วไหมอย่างเงี้ยแต่ประสิทธิภาพจะตอบหรือเปล่าผมมองแค่นี้สิ่งที่จะตอบโจทย์ได้ง่ายๆก็คือคุณทำงานแบบเดิมทำงานในรูปแบบเดิมเลยอันนี้พี่จะบอกคนที่ใช้ Apple เสมอหรือว่าใช้มือถืออื่นๆนะคุณทำงานหนักๆเหมือนเดิมเลยแล้วคุณดูซิว่ามันเปลี่ยนมากแค่ไหนถ้ามันเปลี่ยนมันทำให้คุณสามารถใช้งานหนักได้ยกตัวอย่างเช่นตอน iPad มันจะมีบางคนน้องบิงโกะแล้วกันบิงโกะเคยเขาเป็นสายครีเอเตอร์ที่ใช้พวกโปรครีเอทเขาทำเป็นร้อยเลเยอร์เลยนะแบบโอ้ยพี่หนูทำบนเครื่องเนี้ยหนูทำบนเครื่องแอร์ก็ได้ iPad Air ร้อยเลเยอร์หนูไม่ไหวอ่ะหนูต้องกระโดดมาเป็นโปรพอมาเป็นโปรเสร็จปุ๊บเฮ้ย100เลเยอร์ยังสบายว่ะไปได้200ได้อะไรเงี้ยนี่จะเห็นความแตกต่างละอยากให้ทำงานแบบเดิมครับแล้วเราดูว่ามันไหลลื่นมากแค่ไหนอันเนี้ยเราจะวัดประสิทธิภาพได้อันนี้ดีนะเป็นไอเดียที่ดีสำหรับคนที่แบบซื้อมาใช้คุ้มเปล่าวะก็ลองแบบนี้ดูไม่ต้องหาเครื่องมือวัดใช่มันจะฟีลลิ่งเราจะบอกเองอ่ะมันเราบอกว่าที่บอกว่าซื้อมือถือมาใหม่รู้สึกมันเร็วขึ้นนี่แหละอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับสายตัดต่อจะรู้เรื่องด้วยใช่อันนี้เป็นตัวโปรทีนี้มันมีอีตรงเนี้ยพี่ ไอพื้นที่ที่มันเพิ่มขึ้นมาตรงเนี้ยตรงนูนๆอย่างเงี้ยมันคืออะไรเพิ่มมาทำไมพี่ว่ามันเป็นโมดูลของเรื่องเกี่ยวกับตัวกล้องแล้วก็ชิ้นเลนมันหนีไม่ได้นะเคยเห็นกล้องดิจิตอลหรือกล้อง DSLR หรืออะไรไหมล่ะโผล่มาเพี้ยชิ้นเลนมันกี่ชิ้นคือการที่จะทำให้ภาพมันได้ดีอ่ะมันเจ๋งๆมันไม่ใช่แค่เซ็นเซอร์อย่างเดียวนะเซ็นเซอร์หมายถึงตัวประมวลผลและการรับแสงเหมือนลูกตาเราก็ได้ลูกตาของทุกคนมีเซ็นเซอร์ในการรับแสงนะแต่ถ้าเลนตาคุณไม่ดีอ่ะตาสั้นเลนตาสั้นเลนตามัวเป็นต้อกระจกชัดไหมไม่ชัดเลยเนี่ยมันคือเรื่องของเลนแล้วเลนถ้าเป็น1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้นมันต่างกันนะคุณอยากจะได้เลนซูมคุณอยากจะได้เลนที่เป็นอัลตร้าไวด์คุณอยากจะได้อะไรพวกชิ้นเลนความโค้งความเว้าของเลนมีหมดถ้าอยากจะได้ภาพที่ดีเลนต้องดีเลนดีเนี่ยไม่ใช่แบบเลนอะไรก็ได้นะความเคลียร์ความอะไรความคมอะไรของเขาในเรื่องของเลนอ่ะการจัดการเรื่องแสงการกระเจิงอะไรเงี้ยมันมีความซับซ้อนของมันอยู่มันก็เลยต้องมีขึ้นมาโอเคอีกจุดหนึ่งในก็พูดข้างบนแล้วอีตรงเนี้ยอีตรงข้างล่างเนี่ยตรงเซรามิกชิลตรงเนี้ยใช้เป็นอลูมิเนียมไม่ได้เหรอแบบเรียบสีเดียวกันกับตัวเครื่องไม่ได้เหรอเอานี่แปะเพื่อข้างหลังมีอะไรนั่นแหละแม็กเซฟครับแม็กเซฟทำอะไรแม็กเซฟคือชาร์จเป็นแม่เหล็กมันมีผลเรื่องของการชาร์จครับถ้าสมมติว่าเป็นอลูมิเนียมเขาก็เลยบอกไงว่าแท่นชาร์จไร้สายไม่ควรวางอุปกรณ์ที่เป็นอลูมิเนียมเข้าไปนะมันคือแม่เหล็กไฟฟ้าถูกปะล่ะมันก็เลยจะต้องใช้มันก็จะมีผลเกี่ยวกับโลหะถูกต้องมันก็เลยต้องคงอันนี้เอาไว้อยู่ก็ใช้หรูๆเป็นเซรามิกชิลไปเลยก็กระจกใช่ไหมเพราะกระจกมันไม่ใช่โลหะใช่ก็เลยดูดีไปด้วยแล้วก็ฟังก์ชั่นอลไปด้วยแต่อย่างที่บอกไงหลายคนอาจจะแบบเสียดายไงถ้ามันเป็นแบบสีเดียวกับตัวเครื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบดูเรียบเนียนไปอย่างนี้มันดูเป็นแบบอย่างเงี้ยโดยสีซิลเวอร์จะเห็นชัดแต่อันนี้ขาวเลยใช่ก็จะเห็นว่าคือถ้าอันนี้เป็นเซรามิกชิลทั้งหมดทั้งแผ่นของ iPhone 16 Pro Max เนี่ยทั้งแผ่นตั้งแต่ล่างถึงบนก็คือเราต้องยกตรงนี้ออกแต่ว่าถ้าเป็น17 Pro Max ถ้าเราจะทำการเซอร์วิสเราจะยกเฉพาะแผ่นนี้ออกส่วนอันนี้มันแตกเนาะเราก็งัดเฉพาะตรงนี้ออกมาเฉพาะตรงนี้อย่างเดียวพื้นที่ในการ access เข้าไปเพราะตรงนี้มันแกะอะไรไม่ได้อยู่แล้วไงครับโอเคคำถามท้ายๆละต่อมาเรื่องสีกับการลอกง่ายจริงผมเพิ่งเขียนข่าวจากเจเลลิกที่เขาเทสไปเนาะเขาบอกว่าสีของตัว17 Pro 17 Pro Max จริงๆไม่ได้ลอกง่ายขนาดนั้นมันจะมีจุดที่มันลอกง่ายแค่บางมุมก็คืออีขอบคมตรงเนี้ยขอบคมตรงเนี้ยเพราะว่าการอะโดไดซ์มันอะโดไดซ์ไม่ถึงมันไม่มีอลูมิเนียมตรงนั้นเนี่ยมันยึดสีได้ไม่ค่อยดีมันก็เลยลอกง่ายพี่คิดว่าตัวนี้การลอกของตัว iPhone 17 Pro 17 Pro Max ที่เป็นอลูมิเนียมมันจะย้อนกลับไปเหมือนตอนเมื่อก่อนป่ะสมัย iPhone 6 iPhone 7 iPhone นั้นนะโอ้โหลอกแบบฉ่ำนัวสุดๆเลยพี่ว่าโอกาสมันเกิดขึ้นแต่อาจจะลดน้อยลงเพราะอะไรเพราะว่าที่เขาทำมาเทคโนโลยีอย่าลืมว่าเมื่อหลายๆปีที่ผ่านมาเนาะกับตัวเริ่มต้นกับหลังจากที่เราทำมาเรื่อยๆแล้ว
เหมือนการเคลือบสีรถยนต์เนี่ยมันก็จะมีเพิ่มมากขึ้นสีรถยนต์มีหลุดไหมหลุดนะแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะหลุดง่ายเหมือนแต่ก่อนสีมันอาจจะคงความสดความทนได้นานขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าสีจะไม่หลุดมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ด้วยความที่อลูมิเนียมก็คืออลูมิเนียมแต่ต้องดูว่าการผลิตของเขาผสมสีเข้าไปในอลูมิเนียมเลยหรือเปล่าหรือยังไงหรือแค่การพ่นสีหรือแค่การเคลือบเฉยๆอะไรเงี้ยก็มีผลซึ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดแหละไม่ว่าจะเป็นตัวไอ้พวกเนี้ยมันเป็นรอยเนี่ยผมก็มันเป็นรอยแต่เราอาจจะเห็นแบบว่ามันเป็นรอยที่ก็รับได้เป็นรอยขนแมวเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆก็หาเคสมาใส่ใช่หาเคสครับคุณจะเอายี่ห้อไหนก็ได้ Apple ก็มีให้มีหาฟิล์มมาเพิ่มให้ทายอินให้หน่อยครับเคสติฟายก็มีให้นะครับเยอะแยะมากมายนะอันนี้ไม่ใช่เคสลักเซล่านะแต่เป็นแบรนด์ลักเซล่าเฉยๆโอเคเรื่องสีไปแล้วอีกเรื่องนึงที่ Apple พูดในงานเลยนะเขาบอกว่าปีนี้จะเป็นการนิยามคำว่าโปรใหม่สีส้มนี่ใช่ปะส่วนหนึ่งไหมเอาจริงๆคือยังไม่ยังหาที่มาไม่ได้ทำไมต้องสีส้มอะไรคืออินสปิเรชันก็ใช่แหละในการที่จะทำสีส้มขึ้นมาอลูมิเนียมเลยอลูมิเนียมก็ไม่เกี่ยวกับสีส้มนะผมก็คิดคือจะเป็นแพนโทนไหมมันก็ไม่เคยมีอย่างมากถ้าเป็นสีโซนสว่างก็เป็นโรสโกใช่โรสโก iPhone 6s ถ้าจำได้นะตอนนั้นคือเจนแรกๆใน 6s ใช่แล้วก็จะมีแบบสีแปลกๆหน่อยแต่อาจจะออกเป็นสีโทนเข้มๆเนาะสีเขียวอัลไพน์สีม่วงสีม่วงมี14โปรสีเซเลบลูที่แบบสวยๆหน่อยอย่างเงี้ย16นี่มีสีทองเซเลบลูนี่มีเซเลบลูสี iPhone 13 Pro ป่ะผมจำได้ไออันนั้นคือ Pacific Blue มันจะมีสีคือมันจะมีออกสีแบบนี่แหละออกจะเป็นคล้ายๆแบบเป็นสีพื้นฐานอ่ะที่ไม่ใช่แจ๋นอ่ะถ้าแจ๋นก็คือจะมีพี่ว่าอันนี้อันแรกเคยเห็นสีส้มมาก็คือในอดีตจะเป็น iPhone 10R แต่มันเป็นตัวเริ่มต้นไงใช่แต่ไอตัวโปรไม่เคยมีมันก็เลยแบบงงว่าสีส้มมันเกี่ยวอะไรกันที่อย่างแต่ตัวนี้16 Pro Max ใหม่ที่มันเอามาสีตรงนั้นคือออกหรูหราหน่อยถูกปะมันจะออกเป็นทองบ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าการรีสีใหม่มันให้บางสีหายไปก็คือสีดำเพราะอะไรแนวคิดพี่โหนึกไม่ออกเลยว่ะเพราะปกติคือตั้งแต่เริ่มต้นมานะมันจะมีเบสขาวดำมาตลอดตั้งแต่สมัย iPhone เจนแรกๆแล้วพอมันหายไปแล้วเนี่ยมันก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าหรือว่า Apple จะกักไว้ไปเปิดเป็นสีพิเศษต้นปีหน้าคล้ายๆเป็นสีเลสอย่างนี้ใช่ไหมใช่อาจจะมาแบบฮารูฮารามาเหมือนกับตัว Jet Black ของ Apple Watch อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้หรือไม่ก็อันนี้ก็ได้นะ Black ของเนี่ยสีเนี้ย Black ของ Ultra กักไว้ก่อนแล้วก็ค่อยๆมาทีหลังลองดูว่าเป็นยังไงอาจจะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการตลาดเพื่อดึงความโหยหาใช่มันเป็นอย่างนี้มันอาจจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าโอ้โหรุ่นโปรเนี่ยแทบไม่มีเลยตอนที่เปิด3สีแบบเนี้ยปกติมี4สีตลอดจะแปลกมากมันจะมีอย่างตอนที่เอาพายกินอันนั้นเข้าใจได้คือเป็นการเพิ่มสีใหม่แต่ว่าสีพื้นฐานเขายังมีแต่อันเนี้ยสีพื้นฐานไม่มีหรือว่าจะกักไว้ตอนนั้นก็รอดูกันแต่อีกอันนึงที่พี่พอนึกได้นะพี่ว่าเขาเล่นกับความสนุกสนานของ iOS 26ยังไงพี่ iOS 26เราเห็นไหมว่าธีมของมันอ่ะมันคือความ new look fresh look แล้วมีความ have fun เวลาที่เราเล่นอ่ะเวลาที่แบบปลดหน้าจอเลื่อนขึ้นมานิดนึงLiquid Glass มีเด้งมีนั่นโน่นนี่อื่นๆก็แบบวุบวับไปมาพี่ว่าเขาพยายามทำให้มันดูสดใหม่ให้เข้ากับเจเนอเรชันของผู้ใช้งานอาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าดูในโฆษณาใช่เลยนะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมาได้กับรุ่นโปรแบบก็เอาแบบตากล้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังๆมาเริ่มเสริมแบบคนใช้แบบทั่วไปมากขึ้นแต่มันจะแฝงอารมณ์ของความสนุกสนานเข้าไปอยู่ด้วยอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมทั้งหมดที่คุยกันวันนี้แต่สีมันไม่ได้อันนี้นะอันนี้คือไม่ได้แพนนี่เลยนะอันนี้พี่ดีไซน์มาก่อนที่จะเปิดตัวถูกปะล่ะใช่นี่แพนดีไซน์มาเลยนะครับกับฟิล์มแมกกาดไปหาซื้อกันได้นี่ฟิล์มแมกกาดเป็นฟิล์มกระจกกันรอยผมใช้มาแล้วตั้งแต่16แล้วฮะจุดขายเขาคือขอบมันบางขอบบางเพราะว่าตอนที่เรารีวิว iPhone 16 Pro Max อ่ะณตอนนั้นคือเรารู้แล้วว่าเฮ้ยขอบของหน้าจอเบรเซลมันเล็กลงมันดำเล็กลงแล้วก็สมัยนั้นคือบริษัทฟิล์มอ่ะมันไม่ค่อยผลิตที่มันเป็นขอบบางๆมาดังนั้นไอ้ขอบดำๆที่อยู่ข้างๆฟิล์มมันก็เลยมาทับCamera Control บ้างคนที่แสดงผลมันหายไปเหมือนเราอ่านข้อความอะไรบางอย่างแล้วข้อความถูกตัดเพราะอีขอบฟิล์มมันแบบอ่านแบบกอไก่ไม่เห็นข้างๆกอไก่แล้วก็กอไก่โดนผ่าข้างๆอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็คือ Mac ก็ดีไซน์เพื่อมาให้รองรับตรงจุดนี้ทั้ง16ซีรีส์นะฮะแล้วก็17ซีรีส์ก็มีทั้งหมดทั้ง17ธรรมดา iPhone Air iPhone Pro Series ใช้ได้เลยแล้วก็ข้อโดดเด่นของ Mac เลยนะครับก็คือเรื่องของ
การติดตั้งเขามีอุปกรณ์ติดตั้งมาให้เรารู้เพนพอยต์ไงว่าบางคนอยากจะได้ฟิล์มบางคนอยู่ต่างจังหวัดบางคนขี้เกียจเข้าไปร้านอยากจะได้ฟิล์มแล้วก็กลัวติดไม่ตรงเดี๋ยวเสียอะไรอย่างเงี้ยแม็กกาเขาจะมีเซตในการติดตั้งให้แต่ไม่เป็นใช้ไปแล้วนะครับมันก็จะมีเซตตัวนี้เป็นกล่องติดตั้งให้วางกดให้แน่นๆเสร็จปุ๊บคุณวางแล้วก็ดึงแค่นี้สามารถติดตั้งได้เลยถ้าติดแล้วไม่ตรงหรือว่าตอนติดแล้วส่วนใหญ่คือแทบจะเป็นบล็อกตรงเลยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเกิดกรณีอะไรเงี้ยเราจะมีทีมซัพพอร์ตที่ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานก็ไปหาซื้อกันได้นะตรงนี้เขามีครบเลยนะครับอย่าลืมนะตัว17ธรรมดาเนี่ยขอบมันบางมันใช้ฟิล์มเดียวกับตัว16ไม่ได้16ขอบมันหนาอันนี้ก็ใช้อยู่แต่อันนี้เป็นฟิล์มใสแล้วก็จะมีฟิล์ม privacy อันนี้ privacy ติดบน iPhone 16จะเห็นว่า privacy เนี่ยถ้าสมมติว่าเราดูหน้าจอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราหันซ้ายหันขวานิดนึงเนี่ยก็คือไม่เห็นละ privacy จริงๆแล้วก็ไม่ลดความคมชัดด้วยบางทียังแบบใช้สบายๆตาเลือก privacy ไม่ดีที่ปวดตาแล้วปวดตาแล้วมันจะมีคนเคยเจอแบบเป็นไม่อยู่ข้างในอ่ะก็เลยเลิกใช้คือตอนนั้นไม่รู้สึกชอบ privacy เลยแต่พอนี้เสร็จปุ๊บคือพอเราเป็นนักธุรกิจด้วยเป็นอะไรด้วยคุยขึ้นอยู่บนรถไฟอะไรเงี้ยมันมีผลนะแบบคนนึงมองเลยคือบางทีแล้วก็แอบไปส่องมองอยู่แต่พอนี้เสร็จปุ๊บหันนิดเดียวแค่นั้นแหละครับprivacy มีจริงสามารถหาซื้อได้เดี๋ยวขึ้นช่องทางนะครับก็เป็น QR code หรือลิงก์ข้างใต้นี้หรือค้นคำว่าแม็กกาก็ได้ครับแล้วก็แอดไลน์ไปก็ได้โอเคครับประมาณนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะมันไม่ได้เป็นการมาคุยเรื่องสเปคอะมันเป็นมาคุยเรื่องความเห็นกับสิ่งที่เราเห็นหลังจากที่ Apple เปิดตัวแล้วก็เราใช้งานมาประมาณนึงที่เห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยฮะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับช่อง iMode ของเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเรา2คนผมเต้น iMode แล้วก็พี่ต้อมขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ